อยู่แล้วไม่มีเอสซีเลยเผื่อว่ะไม่อยู่แล้วอยู่เดียวไปเลยลำบากเลยนะเวลาจะเบิร์นไม่มีเสร็จได้หรือเปล่าถามนี่ดีกว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าหลุดไปเฮ้ยเอาหาแล้วยังไม่ได้ดูมันมีเกล็ดแก้วในลูกเมียใครอันนี้ครับคุณแม่สวัสดีครับเรามีลูกเด็กกินข้าวคุณแม่ลูกข้าวเลยโอ้ยไม่ตกเป็นเลยแม่14.8ดิเคขนาดวิ่งไม่ค่อยชื่อมันเองแก้วเป็นไงเป็นไงครับบอสเป็นไงครับ